ใช่ของคุณหรือเปล่าครับรับไปสิจะได้ไม่กังวลและรู้สึกสดชื่นไม่เป็นไรค่ะลมปากหอมสดชื่นไม่มีน้ำตาลฟันไม่ผุอย่างนี้ต้องคูดที่เท่านั้นค่ะ